ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการประกอบวงจรขยายสัญญาณขนาดเล็กของทรานซิสเตอร์นะครับก็เดี๋ยวนักศึกษาจะต้องปฏิบัติตามนะครับตอนนี้เป็นสื่อที่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมจากวงจรด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นวงจรขยายสัญญาณขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นวงจรที่เรียกว่า emitter stabilize นะครับโดยที่นักศึกษาจะต้องประกอบวงจรนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการป้อนสัญญาณแล้วก็วัดค่าพร้อมทั้งอ่านนะครับค่าของสัญญาณ input output ที่ได้จากสโคปนะครับเพราะนั้นเราจะมีเครื่องมือที่เราใช้อยู่นะครับก็จะมีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงนะครับแล้วก็เครื่องกำเนิดสัญญาณนะครับแล้วก็ออสซิลโลสโคปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายสัญญาณแล้วก็สายตะโขบนะครับที่ใช้ในการประกอบนะฮะส่วนรายการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีทรานซิสเตอร์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 2N2222 นะครับเบอร์ก็จะเป็น2N2222 นะครับแล้วก็ขานะครับถ้าเราหันเบอร์นะครับเข้าหาตัวเรานะครับก็จะเรียง EBC นะครับซึ่งเป็นชนิด NPN นะครับแล้วก็มีตัวคาปาซิเตอร์นะครับค่า10ไมโครฟาราดตัวนี้ใช้2ตัวนะครับเป็น C in out นะครับแล้วก็นะครับคาปาซิเตอร์47ไมโครฟาราดตัวนี้ใช้สำหรับเป็น C bypass ตรงขา emitter นะครับความต้านทานค่า10กิโลโอห์มนะครับแล้วก็1กิโลโอห์มใช้2ตัวนะครับ 1.8 กิโลโอห์มนะครับแล้วก็ใช้470กิโลโอห์มอีกตัวนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการนะครับในการประกอบวงจรแล้วก็วัดค่านะครับเป็นตัวอย่างให้นักศึกษาได้ดูนะครับเดี๋ยวจะได้ทดลองทำตามไปด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองประกอบวงจรนะครับตัวนี้เป็นวงจรขยายสัญญาณขนาดเล็กของทรานซิสเตอร์นะครับจากรูปก็จะเป็นวงจรที่เรียกว่า emitter stabilize นะฮะก็จะมี input นะครับเข้าเป็น signal generator นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ oscilloscope วัดสัญญาณ input output เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับตัวความต้านทานที่เราใช้นะครับก็ค่าตามที่เราแจ้งไว้นะครับตั้งแต่ส่วนหน้านะครับก็จะมีความต้านทาน470กิโลโอห์มนะครับตัวนี้เป็น RB RC จะ 1.8 กิโลโอห์มนะครับก็มี RE มิเตอร์นะครับขา E ของเราอยู่ที่1กิโลโอห์มนะครับมี C in C out นะครับ10ไมโครฟาราดแล้วก็ CE นะครับที่ต่อบายพาสกับขา E มิเตอร์ตรง RE นะฮะ47ไมโครฟาราดนะครับแล้วก็มี RS ทางด้านของ Signal อยู่ที่1กิโลโอห์มนะครับแล้วก็มีตัว RL นะฮะโหลดของเราอยู่ที่10กิโลโอห์มนะครับแรงจ่ายใช้12โวลต์นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองต่อวงจรกันนะครับโดยใช้อุปกรณ์จริงนะฮะจากรูปตัววงจรนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวขอจัดพื้นที่นิดนึงนะครับเราจะได้เห็นชัดๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต่อตัวทรานซิสเตอร์ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้จำสายนะครับไปยังส่วนต่างๆได้ง่ายนะครับตัวทรานซิสเตอร์ของเราก็คือเป็นเบอร์ 2N 2222นะครับตัวนี้นะครับขาก็คือถ้าเราหันเบอร์เข้าหาตัวนะครับก็จะเป็น EBC นะครับเราก็เสียบเข้าไปในแผงโฟโต้บอร์ดของเราเลยนะโอเคนะครับผมใส่เข้าไปประมาณนี้นะฮะอย่างที่ได้นะครับก็เรียงตามขาเลยครับผมต่อขาคอร์เรคเตอร์ก่อนนะครับ 1.8 กิโลนะครับแล้วก็ดึงค่าความต้านทานมานะฮะ
ผมจะให้แถวบนสุดเนี่ยนะครับเป็นไฟนะครับ12โวลต์ส่วนด้านล่างจะเป็นกราวนะครับแยกกันนะฮะให้ชัดเจนนะครับก็จะเป็นขาคอลเลกเตอร์นะครับตรงนี้ผมต่อเข้ากับไฟจำมาด้านนี้นะครับเป็นไฟเข้านะครับตัวนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือความต้านนะฮะผมต่อเอาพุทก่อนละกันนะครับก็จะเป็นตัวคาปาซิเตอร์นะฮะ10กิโลไม่ใช่10กิโลโทษทีนะครับ10ไมโครฟาราดนะครับเราเสียบเข้าไปที่ขาคอลเลกเตอร์ตรงนี้นะครับดูขั้วด้วยนะครับเพราะว่ามันมีขั้วอยู่นะครับแล้วก็ต่อด้วยความต้าน10กิโลโอห์มนะครับลงกาวชุดนี้นะครับผมก็ดึงกาวมาไว้ข้างด้านล่างครับก็ดูขาดีๆนะฮะส่วนทางด้านของอีมิเตอร์นะครับก็จะมีความต้าน1กิโลนะครับกับคาปาซิเตอร์นะครับซึ่งต่อขนานกันได้เลยลงกาวขาอีมิเตอร์ก็ขาแรกนะครับผมจำลงกาวแล้วก็ตัวคาปาซิเตอร์ตัวนี้ก็47ไมโครฟาราดนะครับดูขั้วชัดเจนนะครับเป็นอย่างนี้โอเคนะครับแล้วก็จะเหลือที่ขาเบสนะครับก็ความต้าน470กิโลนะครับไปที่แหลกจ่ายก็คือด้านบนสุดนะครับขาเบสก็จะเป็นขากลางนะครับผมก็เสียบเข้ากับตรงส่วนนี้เลยนะครับแล้วก็จำนะครับอันนี้คือ RB นะฮะส่วนทางด้าน Input ที่เข้าเนี่ยนะครับก็จะต่ออยู่กับคาปาซิเตอร์กับความต้าน RS 1กิโลนะครับก็ผมจะจำจากขาเบสออกไปนะครับตรงนี้ปึ๊บส่วนตัวนี้ดึงไปนิดนึงก็ได้ฮะนะครับก็ระวังขามันจะชนกันนะครับแล้วก็ต่อด้วยความต้าน RS ออกไปนะครับตอนนี้เราก็จะได้วงจรที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นไฟ12โวลต์ที่เราป้อนจากแหล่งจ่ายเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็นกราวนะครับเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราเอาสัญญาณนะครับจากฟังก์ชันเจนนะครับหรือเครื่องกำเนิดสัญญาณของเราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะวัดค่าสัญญาณเอาต์พุตนะครับที่ตกค่อมตัวความต้าน RL นะครับอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้นะครับตัวสโคปแล้วก็เจนนะครับป้อนสัญญาณเพื่อที่จะวัดค่ากันนะครับครับทีนี้เมื่อเราตั้งค่านะครับตัวแหลกจ่ายแล้วก็เซตอัพตัวสโคปแบบทิปแนวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตอนที่เราจะป้อนไฟเข้าวงจรกันครับเพราะฉะนั้นเราก็มีตัวที่เป็นแหล่งจ่ายที่เป็น12โวลต์นะครับผมก็จะมาเสียบเข้ากับตรงขาความต้านนะที่ต่ออยู่กับขาคอลเลกเตอร์นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นกราวนะครับอันนี้คือป้อนไฟให้กับวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ12โวลต์นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเอาสัญญาณจากฟังก์ชันเจนนะครับหรือเครื่องกำเนิดสัญญาณของเรานะครับมาใส่นะฮะก็นะครับเข้าที่ตัว RS นะฮะทางด้าน Input ของเรานะครับหนีบเข้าไปเลยฮะแล้วก็เทียบกับกราวนะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือสัญญาณที่เราป้อนเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราเอาออสซิลโลสโคปนะครับผมดึงเอาสัญญาณจาก Channel ที่1นะครับวัด Input เข้าไปนะครับวัด Input นะครับแต่แล้วจะมีอีก Channel หนึ่งนะครับก็วัดตรง Output ก็คือตรงตกค่อมความต้าน RL ของเรานะครับหนีบเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เทียบกับเรานะครับเราก็จะเทียบกันประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้คือ
จุดที่เราวัดสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงหน้าจอสโคปกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับผมจากที่เราป้อนแรงจ่ายแล้วก็ทำการวัดค่านะครับเรามาดูที่หน้าจอสโคปกันนะครับตอนนี้นะครับจากตัวที่เป็นฟังก์ชันเจนนะครับจะให้กับวงจรแล้วก็เราใช้ออสซิลโลสโคปในการจับค่านะครับในที่นี้ก็คือใช้channelที่1นะครับวัดสัญญาณ Input นะครับแล้วก็ channel ที่2นะครับวัดสัญญาณ Output นะครับตอนนี้เรามาดูนิดนึงว่ารูปสัญญาณที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ง่ายในการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะปรับนะครับทั้ง2 channel เนี่ยมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Output ด้วยนะครับผมขยับปรับให้มันสวยงามครับความถี่นิดหนึ่งนะฮะตอนนี้จะเห็นว่าค่าที่เราตั้งเนี่ยนะครับถ้าเราอยากรู้ว่ามันขยายหรือเปล่านะครับเราไปดูตรงนี้ครับที่เราตั้งไว้นะครับก็คือตั้งให้เท่ากันนะครับมันก็จะง่ายนะครับตอนนี้ Input ผมตั้งไว้ที่200นะครับ Input ตั้งไว้ที่200นะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองปรับ Output ให้เลี้ยงเป็นค่า200เหมือนกันนะครับสังเกตดูเป็นไงฮะเต็มหน้าจอนะครับบางทีเราดูไม่ออกทีเดียวนะครับผมลดลงนิดนึงเพื่อจะได้เปรียบเทียบรูปคลื่นได้นะครับผมลดลงมาเหลือสักตอนนี้2โวลต์นะครับผมไปปรับ Input ให้เป็น2โวลต์เหมือนกันนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับสัญญาณ Input จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ Output จะเป็นสีฟ้านะครับซึ่งจะเห็นว่าOutput เนี่ยนะครับมีค่าสูงกว่าทางด้านของ Input เนื่องจากว่าวงจรเกิดการขยายสัญญาณนะครับปรับความถี่นิดนึงนะครับจะได้ดูได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมสต็อปไว้ให้นะฮะอันนี้คือรูปสัญญาณที่ได้นะครับแล้วก็เราสามารถอ่านค่าของแรงดันนะครับตอนนี้ Input ที่ป้อนไปก็คือ560มิลลิโวลต์นะครับแล้วก็ Output ออกมา 9.44 โวลต์นะครับซึ่งแสดงว่าเกิดการขยายของสัญญาณนะครับของวงจรที่เราประกอบขึ้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของวงจรขยายที่เป็น common emitter ก็คือสัญญาณ input output เนี่ยนะครับจะสลับเฟสกันนะครับหมายความว่าถ้า input มาด้านบวกเห็นไหมครับสีเหลืองมาด้านบวก output จะออกด้านลบนะครับอย่างนี้นะฮะสลับกันนะครับไปเรื่อยๆนะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นผลการทดลองนะฮะเราสามารถที่จะไปบันทึกแล้วก็วาดรูปแล้วก็บันทึกค่าของแรงดัน input output ได้นะครับจากการทดลองนะครับตัวนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบวงจรตัวที่เป็น small signal ของ transistor นะครับเดี๋ยวทุกคนก็ลองทำตามนะครับทำตามจากตัวคลิปวิดีโอตัวนี้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือวงจรที่เราวัดนะครับที่ทำโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองทดลองกัน